นี้เราอยู่กับเมนูลูกครึ่งไทยฝรั่งนะครับกับเมนูสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งนะครับขั้นตอนแรกนะครับหั่นเบคอนออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด2 นิ้วคูณ 2 นิ้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับสไลด์หอมออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับขนาดก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะครับนอกจากหอมแล้วให้สไลด์กระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะครับตั้งไฟต้มน้ำให้เดือดนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลวกเส้นสปาเกตตี้นะครับระยะเวลาในการลวกเส้นสปาเกตตี้โดยปกติก็จะประมาณ5 นาทีนะครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับนำสปาเกตตี้ที่ลวกแล้วไปแช่ในน้ำเย็นก่อนนะครับเพื่อเตรียมเอาไปผัดต่อนะครับหลังจากที่เนยเราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ใส่กระเทียมลงไปนะครับผัดกระเทียมให้สุกนะครับหลังจากผัดกระเทียมสุกแล้วก็ให้ใส่หอมสไลด์ลงไปนะครับผัดไปเรื่อยๆจนหอมเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับหลังจากนี้เติมพริกแห้งลงไปนะครับและปรับไฟให้เป็นไฟอ่อนนะครับและค่อยๆคั่วจนกว่าพริกแห้งจะมีกลิ่นหอมนะครับนำเบคอนที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปนะครับผัดร่วมกับเครื่องปรุงอื่นๆจนเบคอนเราสุกนะครับเติมพริกไทยลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับและใส่เกลือประมาณ1/4 ช้อนโต๊ะนะครับหลังจากที่ทุกอย่างสุกแล้วให้ใส่เส้นลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องนะครับใส่ใบโหระพาลงไปนะครับเพื่อเพิ่มสีสันให้อาหารดูน่ากินมากขึ้นนะครับไปลงจานกันเลยครับนอกเหนือจากการทำสปาเกตตี้แล้วนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มออปชั่นของสปาเกตตี้จานนี้ด้วยโพชเอ็กนะครับหรือที่เรียกกันว่าไข่ดาวน้ำแบบฝรั่งนะครับแล้วเราไปดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป2 ช้อนโต๊ะนะครับ
หลังจากที่น้ำเดือดแล้วก็ให้คนเป็นวงกลมนะครับจนเกิดจุดศูนย์กลางขึ้นมาหลังจากนั้นก็ให้เทไข่ลงไปยังจุดศูนย์กลางของน้ำได้เลยครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับกับสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนะครับก็รบกวนช่วย Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้ากับมีมิก Channel ในรายการ All You Can Eat ก็กินได้อยู่นะ